โอเคเราก็ได้ตัวอวตารมาแล้วนะคะก็จะเป็นอวตารแบบคัสตอมนะจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้เนาะสำหรับอวตารของเรานะคะสำหรับใครที่อยากจะทำอวตารที่เป็นแบบ 3D นะคะหรือว่าเป็นแบบ VTuber แบบ 3D เนี่ยก็มาจัดการกันได้เลยนะแต่ว่าเราจะใช้โมเดลที่มีลักษณะเป็นแบบ T-pose นะคะก็ให้เราแบบจัดการเตรียมโมเดลของเราได้เลยเนาะ มาอันดับแรกนะคะเราจะไปที่ Edit เนาะไปที่ Preference กันก่อนนะคะจากนั้นเนี่ยไปที่ Get Extension เนาะพิมพ์คำว่า VRM นะคะก็จะเจอกับ VRM Format ตัวนี้นะคะก็จะเป็น extension ที่จะช่วยให้เราจัดการในเรื่องของการ Export โมเดลแล้วก็การใส่กระดูกในลักษณะแบบ VRM เนาะก็จะเป็นแบบ VTuber ที่เป็น 3D นั่นเองนะคะสามารถเข้ามาดูได้ที่ตัวของ extension .blender.org ตรงนี้ได้เลยนะแล้วก็จัดการ get add-on ตรงนี้ได้เลยนะคะก็คลิกเข้าไปเนาะแล้วก็จัดการนะคะลากเข้ามาแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะหลังจากที่เรานะคะติดตั้งในส่วนของ add-on เรียบร้อยนะคะมันจะอยู่ที่บาร์ทางด้านขวานะคะก็สามารถหาคำว่า VRM ได้เลยนะก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของ panel เนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้เนาะนอกจากนี้นะคะถ้าเกิดว่าเราไปดูที่property ของ material เนี่ยก็จะเจอกับ VRM material ด้วยเนาะเราสามารถที่จะทำการคลิก enable ตรงนี้ได้นะคะ material ของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นแบบ dune shade นั่นเองเนาะโอเคค่ะอันดับแรกนะเราก็จะมาจัดการลบนะคะ material อันเก่าไปก่อนเนาะทีนี้ก็จัดการนะคะกด news นะคะเพิ่ม material เข้าไปเนาะอันนี้ก็จะเป็น body นะคะนิชาจะพิมพ์คำว่า body VRM แบบนี้เนาะจากนั้นก็เลื่อนมาข้างล่างนะคะในส่วนของVRM material เนาะก็ทำการติ๊กในส่วนของ enable ได้เลยนะส่วนแรกที่เราจะมาโฟกัสนะคะก็คือในส่วนของ lead material เนาะก็ทำการคลิกนะคะแล้วก็ไปหา texture ที่เราต้องการนะของนิชาจะเป็นตัวนี้เนาะจากนั้นนะคะในส่วนของ shade color นะคะก็จริงๆแล้วนะ shade color นะมันจะเป็นแสงของมันจะเป็นสีของเงานะในลักษณะของ 2D นะคะก็สามารถทำการปรับได้นะจริงๆอาจจะไม่ต้องใส่ texture เลยก็ได้นะคะสามารถมาปรับสีของมันได้เลยเนาะก็จะเป็นสีของเงาที่ตกกระทบกับตัวละครนั่นเองนะแล้วก็ตรงนี้นะคะมันสามารถปรับ strength ในส่วนของ tone นี่ได้นะอยากจะให้มันดูเป็นการ์ตูนมากแค่ไหนนะคะนิชาใช้เป็นค่า default แล้วกันเนาะนอกนั้นเนี่ยไม่มีอะไรนะคะเนื่องจากว่านิชาเนี่ยมีแค่แมปเดียวเนาะก็คือ lit color นั่นเองนะส่วนอื่นก็จะไม่ได้ปรับอะไรมากนะคะทีนี้เราก็มาที่ส่วนหัวนะแล้วก็จัดการเพิ่ม new material เข้าไปนะก็จะเป็นในส่วนของ head VRM นั่นเองเนาะก็จัดการเหมือนเดิมนะคะลงมาข้างล่างแล้วก็คลิก enable ในส่วนของ VRM material นะตรงนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะคะก็ปรับนะคะตามใจชอบได้เลยนะปรับแต่งได้เองเลยนะคะฟิลฟรีเนาะฟิลฟรีอย่างในเฉด color นะคะนิชาก็ใช้เป็น texture ตัวมันเองนะก็ลองทดสอบดูเนาะอาจจะมีการปรับลดในส่วนของสีนะคะลองเช็คดูนะว่าเราชอบแบบไหนนะคะสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยเนาะตรงนี้นะคะนิชาก็จะขอปรับไปเรื่อยๆนะจนกว่าแบบตัวเองจะพอใจนะคะโมเดลตัวนี้ยังไม่ได้ใส่กระดูกนะเพราะฉะนั้นเราจะทำการใส่กระดูกให้กับตัวละครกันเนาะโดยการคลิกไปที่ create VRM model นะคะแบบนี้นะเราก็จะได้กระดูกมานะคะจะสังเกตเห็นว่ามันจะออกมาเป็น T-pose นะคะขั้นตอนต่อมานะคะจะเป็นการเลือกเวอร์ชันของ VRM เนาะนิชาแนะนำให้ใช้เป็นเวอร์ชัน0นะคะโอเคค่ะทีนี้ก็คลิกไปที่กระดูกนะคะแล้วก็มาที่หน้าต่างทางด้านขวาเนาะในส่วนของ Object Property นะคะแล้วก็เลื่อนลงมานะคะไปที่ของ Viewport Display เนาะเราจะจัดการติ๊กนะคะในส่วนของ In Front นะคะจะได้เห็นกระดูกได้อย่างชัดเจนเนาะจากนั้นก็ Scale down ลงมาโดยการกด S นะคะแล้วก็ทำการจัดกระดูกเนาะไปที่ Edit Mode นะคะแล้วก็จากนั้นเนี่ยนิชาจะไปเปลี่ยนนะคะในส่วนของ Pivot Point เนาะให้เป็นแบบ Active Element นะมันจะได้ง่ายต่อการจัดเนาะทีนี้ก็เลือกนะคะจากตรงปลายนะขึ้นมานะคะให้ต้นขาเนี่ยเป็นชิ้นสุดท้ายเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะapply ในส่วนของแกน x ด้วยนะคะไม่งั้นเนี่ยทั้ง2ด้านมันจะไม่เท่ากันเนาะเราจะ
เราจะได้แบบว่าจัดกระดูกแค่ด้านเดียวเนาะเพราะฉะนั้นอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะจากนั้นก็ทำการจัดกระดูกเนาะจัดให้ตรงตามตำแหน่งที่เราต้องการนะส่วนใหญ่นี่จะทำการเปิดในส่วนของ wireframe นะคะจะได้เห็นแบบเส้น wireframe ของเรานะจะได้แบบจัดวางกระดูกได้ถูกต้องเนาะในส่วนของข้อพับอะไรแบบนี้นะคะสำหรับหัวเข่าเนี่ยก็จะอยู่ด้านล่างนะจ๊ะก็จะทำการเยื้องมาด้านหน้านะคะแบบนี้นะโอเคขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะคะแค่แบบจัดกระดูกให้ตรงกับข้อพับต่างๆที่เราได้วางไว้นั่นเองเนาะตรงเส้นนี้ก็ยืดลงมานะคะก็จะเป็นในส่วนของเป้าเนาะปรับลงมานะคะอันนี้ก็จะเป็นกระดูกคอเนาะส่วนหัวเนี่ยมันจะมีตามาให้นะคะแต่ว่าโมเดลของเราเนี่ยมันไม่มีตาเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราจับยืดขึ้นไปก่อนเอาไปวางในตำแหน่งที่เราคาดว่ามันจะเป็นคอนะหัวก็เยื้องมานิดหนึ่งนะคะแบบเนาะดวงตานะคะความจริงโมเดลนิชามมันจะบอกว่าไม่มีดวงตาก็ไม่ได้นะมีดวงตาที่เป็นแบบสแตติกอยู่นะคะไม่ได้ขยับอะไรนะก็แต่ว่าเราก็จัดไว้แบบนั้นแหละค่ะโอเคนะอันนี้ก็เราปรับตามสรีระนะคะตามร่างกายของโมเดลนะคะก็เยื้องมาเยื้องมานิดนึงแบบนี้ทีนี้ก็อันนี้จะเป็นกระดูกไฮปลานะคะก็จะวางไว้ที่ตำแหน่งตรงนั้นเนาะแล้วก็ในส่วนของมือนะคะก็ยืดมานะคะอันนี้ข้อศอกเนาะเราจะเอียงนะคะเข้าไปแบบนี้นะถ้าสังเกตดูเนาะยึดตามตำแหน่งของ wireframe นะคะจะดีที่สุดนะตำแหน่งของข้อพับต่างๆนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระดูกไหปลาร้านะคะจับยืดมาหัวไหล่นะคะจัดตำแหน่งหัวไหล่นะคะแล้วก็ในส่วนของมือนะคะอันนี้ก็จะไว้ที่ประมาณข้อมือเนาะแล้วก็ในส่วนของนิ้วโป้งนะจับว่างนะคะแบบนี้เลือก3ชิ้นแบบนี้นะโอเคค่ะหลังจากนี้เนาะก็จะเป็นกระบวนการใส่กระดูกนะคะมันก็จะเป็นโปรเซสที่ค่อนข้างที่จะซ้ำกันเนาะเดี๋ยวนิชาจะทำการเร่งเวลาให้นะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะแล้วก็จะได้ไม่น่าเบื่อกันนะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับการจัดกระดูกให้กับตัวละครเนาะทีนี้นะคะในส่วนของรูทนะก็จะเป็นกระดูกที่อยู่ตรงกลางนะคะเราจะไม่ไปยุ่งกับมันเนาะให้มันอยู่ที่ตรงนั้นนะคะอยู่ที่ตรงนั้นเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวนิชาจะขอนะคะปิดในส่วนของ wireframe กันก่อนเนาะไปที่ viewport overlay นะคะจากนั้นก็เอา wireframe ออกเนาะทีนี้เราก็จะมาสร้างความสัมพันธ์กันนะคะนิชาจะเริ่มจากการคลิกกระดูกก่อนนะคะจากนั้นกดตัว A เนาะเลือกโมเดลทั้งหมดนะจากนั้นก็กด Ctrl P นะคะเลือกเป็นแบบ with automatic weight ได้เลยนะตรงนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะว่ากระดูกของเราเนี่ยมันทำงานตามที่เราต้องการหรือเปล่าเนาะก็เข้าไปที่ post mode นะคะจากนั้นก็ลองคลิกไปที่กระดูกชิ้นใดชิ้นหนึ่งนะแล้วก็ลองขยับดูนะคะแบบนี้โอเคนะอาจจะไม่ได้ perfect มากนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบการทำแบบคร่าวๆเท่านั้นเนาะก็ลองเทสดูนะคะว่ามันเคลื่อนที่ตามที่เราต้องการไหมมีตัวไหนที่แบบมันติดหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีติดเนี่ยเราจะต้องมาจัดการทำเวทเพนท์นะคะแก้เวทเพนท์กันเองเนาะสำหรับตัวอย่างนี้รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรแบบผิดพลาดนะคะ
ก็สามารถแบบใช้ with automatic weight ได้เลยเนาะทีนี้เดี๋ยวชาจะขอเซฟไว้ก่อนนะคะทีนี้นะคะเราก็จะมาที่ตัวของ VRM Meta นะคะในส่วนนี้เราสามารถที่จะใส่รูปตัมเนลของเราได้นะแต่ว่าเราต้องไปจัดการกับรูปตัมเนลของเรากันก่อนเนาะก็นะคะสำหรับการใส่รูปตัมเนลเนี่ยให้เราไปที่ Workspace UV Editing นะคะด้านบนตรงนี้เนาะแล้วก็จัดการนะคะกด Browse นะคะเพื่อที่จะนำนะคะไฟล์รูปของเราเนี่ยที่เป็นตัมเนลเนี่ยเข้ามาเนาะแบบนี้นะคะจากนั้นก็กลับไปที่ Layout เนาะแล้วก็จัดการหานะคะในส่วนของรูปตัมเนลของเราเนาะที่ชาก็ตั้งเป็นโปรไฟล์แบบนี้นะสำหรับไทเทิลนะคะก็จะเป็นชื่อของโมเดลของเรานะคะก็สามารถตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยนะสำหรับเวอร์ชันนะคะก็จะเป็นจริงๆใส่อะไรก็ได้นะจะเป็นเวอร์ชัน01แบบนี้ก็ได้นะคะ Author นะคะก็จะเป็นชื่อผู้สร้างนะก็ใส่ชื่อเราไปได้เลยเนาะแล้วก็ในส่วนของ Around User นะคะนิชาใช้เป็นแบบ Only Author นะคะก็ผู้ใช้เดี่ยวเนาะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะลายเส้นนะคะอันนี้ถ้าไม่ได้แจกจ่ายอะไรเนี่ยใช้คนเดียวก็เลือกเป็นอันแรกไปเลยก็ได้เนาะนอกนั้นนะคะก็จะเป็นในส่วนของ VRM Humanoid นะก็ตัวนี้ถ้าเราใช้นะคะ Create VRM Model อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้จะไม่มีปัญหาเลยเนาะก็คือไม่ต้องเซตเลยนะมันจะเซตให้อัตโนมัติอยู่แล้วเนาะแล้วก็ในส่วนของ VRM Blend Shape นะคะถ้าเกิดว่าตัวละครเราแบบมีการแสดงหน้าตานะคะก็สามารถมาปรับตรงนี้ได้เดี๋ยวลึกๆนะคะเดี๋ยวเชิงลึกเนี่ยเดี๋ยวนิชาจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับตอนนี้เป็นเบสิกไปก่อนเนาะโอเคนะคะอย่างอื่นก็อย่างเช่น Spring Bone นะคะเช่นพวกทรงผมที่มีความเด้งดึงอะไรแบบนี้เนาะก็สามารถมาเซตตรงนี้ได้นะแล้วก็ยังสามารถเซตการชนกันได้นะที่ Collider Group นั่นเองเนาะเดี๋ยวเราจะไปทำคลิปเจาะลึกตรงนี้กันอีกทีนะคะสำหรับแต่ว่าคลิปนี้น่าจะเป็นคลิปเบสิกนะคะโอเคทีนี้เราก็จัดการเซฟไว้ก่อนเนาะสำหรับการ Export นะคะเราก็จะจัดการกด A นะคะเลือกทั้งหมดเนาะแล้วก็เราจะไปที่ไฟล์นะคะไปที่ Export เนาะจากนั้นก็เลือก VRM นะคะตรงนี้เลือกได้เลยเนาะจากนั้นนะคะก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการนะจัดการตั้งชื่อนะคะแล้วก็ทำการเซฟได้เลยนะถ้าเกิดว่ามันมีนะคะบางทีเนี่ยมันจะมีแจ้งเตือนขึ้นมาตรงนี้นะคะด้านขวาตรงนี้เนาะบางครั้งนะคะมันจะมี warning ขึ้นมานะแต่ว่าอันนี้จะเป็นแค่ info นะคะก็สามารถที่จะทำการเซฟได้เลยเนาะโอเคเรียบร้อยนะคะทีนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปใช้งานใน VC Face กันนะคะเอาละทีนี้นะคะเราก็จะมาที่เว็บไซต์ vcface.icu นะคะถ้าเกิดว่าใครใช้ Windows เนี่ยก็สามารถที่จะทำการดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น Mac กับ Linux นะคะก็มาที่ Session Running on Linux ตรงนี้นะคะแล้วก็มาดู Instructor ของเขาเนาะอาจจะมีความซับซ้อนขึ้นอีกนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้เป็น Linux เนี่ยอาจจะใช้โปรแกรม Y ช่วยก็ได้เนาะโอเคค่ะถ้าเกิดว่าทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็นไฟล์ zip เนาะพอเราเปิดขึ้นมานะคะพอเราเปิดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะได้นะคะไฟล์แบบนี้นะแตก zip ออกมาเนาะทีนี้ก็สามารถทำการคลิกได้เลยนะมันจะไม่ใช่ไฟล์ install นะคะแต่ว่าเป็น click and play เนาะพอเปิดโปรแกรมนะคะในส่วนของ VC Face ขึ้นมาเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะต้องนะคะจัดการกับกล้องของเรากันก่อนเนาะเพราะว่าโปรแกรมนี้มันจะจับนะคะการเคลื่อนไหวส่วนหัวส่วนหน้าตาของเรานะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องใช้กล้องนะคะเป็นกล้องเว็บแคมก็ได้นะกล้องที่ติด
ตัวของโน้ตบุ๊กก็ได้เช่นเดียวกันเนาะก็สามารถทำการชูดนะคะตัวของแคมราตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับการเซตติ้งเนี่ยนะคะก็ใช้เป็นมันจะใช้รายละเอียดไม่ค่อยเยอะนะใช้เป็นแค่ HD ก็พอนะคะแล้วก็เลือกเป็นสัก30 เฟรมนะคะ30 fps แบบนี้ก็พอแล้วนะคะแล้วก็เลือกในส่วนของไมค์นะก็สามารถเลือกได้นะคะแต่ว่าสำหรับวิชาจะใช้เป็นค่า default ไปเลยนะโอเคทีนี้นะคะเราก็จะมาจัดการ add avatar กันเนาะก็ทำการคลิกไปที่ add avatar ได้เลยนะแล้วก็เลือก avatar ที่เราต้องการนะคะโอเคนะคะก็ไปที่โฟลเดอร์นะคะที่เราได้จัดการ export ไปเนาะก็จะเป็น VRM ตัวนี้นะคะคลิกเข้าไปแล้วก็ทำการกด Open ได้เลยนะตัมเนลนะคะตัมเนลก็จะเป็นตัมเนลที่เราได้ทำการใส่รูปไว้นั่นเองเนาะก็ทำการคลิกนะคะเลือกอวตารกันก่อนเนาะจากนั้นก็จะเห็นนะคะในส่วนของไตเติลนะก็จะเป็นชื่อที่เราทำการตั้งนะคะชื่อของเราเนาะเวอร์ชันนะคะแล้วก็อื่นๆนะโอเคทีนี้นะคะเราก็จะจัดการคลิก start ได้เลยเนาะโอเคได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้นะคะจะเห็นว่าพอเราใส่หน้านะมันก็จะเคลื่อนที่ตามนะคะแต่ว่าถ้าเป็นค่า default นะมันจะตัวนี้มันจะไม่ได้เป็นแบบmirror motion เนาะมันจะสลับด้านกับเรานะคะก็ให้เราคลิกที่ mirror motion ตรงนี้เนาะทีนี้นะคะให้เราจัดการกด alternate นะคะแล้วก็เลื่อนสกอร์เมาส์เนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเรากด alternate นะคะแล้วก็คลิกที่นะคะเมาส์กลางนะคะก็จะเป็นการแพนเนาะtag leaf นะคะเนื่องจากว่าเราไม่มี leaf motion เนี่ยตรงนี้เอาออกก็ได้นะสำหรับ leaf motion นะคะถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยมันจะสามารถ track ในส่วนของมือของเราได้เนาะแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้เป็นเว็บแคมธรรมดานั่นเองนะถ้าเกิดว่าจะใช้คู่กับตัวของ OBS นะก็สามารถนะคะปิดตรงนี้ได้นะคลิกตรงนี้เนาะมันก็จะกลายเป็นพื้นหลังใสนะคะแล้วก็ไปใช้คู่กับ OBS นะคะแบบนี้เนาะถ้าใครมีโปรแกรม OBS นะก็สามารถแบบเลือกนะคะเลือกเป็นแบบเกม Capture นะแล้วก็เลือกโปรแกรม VC Face อะไรแบบนี้เนาะแล้วก็สามารถทำการแคปได้นะเราก็จะได้เป็นตัวอวตารแบบนี้แล้วนะคะโอเคเราก็ได้ตัวอวตารมาแล้วนะคะก็จะเป็นอวตารแบบคัสตอมนะจะใช้เป็นตัวอะไรก็ได้เนาะสำหรับอวตารของเรานะคะ